กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะก่อนที่จะไปประเด็นเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคะกลับมาที่ประเด็นของพ่อตะวันที่มีการเขียนหนังสือขอความเมตตาไปยังศาลประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือคุณพ่อเนี่ยให้สัญญากับศาลว่าถ้าเกิดว่าปล่อยตะวันออกมาเนี่ยหนึ่งตะวันเนี่ยเขาจะดูแลไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและสองศาลควรจะต้องเมตตาเพราะตะวันเองที่ผ่านมาก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งประเด็นเหล่านี้สามารถเอามาอ้างได้ไหมคะคืออย่างนี้ฮะคุณพ่อตะวันเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าเดิมทีเนี่ยตอนที่ศาลปล่อยตัวเนี่ยมันมีสัญญาประกันเป็นลักษรว่าห้ามกระทำซ้ำห้ามกระทำผิดซ้ำคุณพ่อตะวันก็รู้อยู่แล้ว แต่ยังปล่อยให้ลูกกระทำแล้วคราวนี้พูดด้วยวาจาเฉยๆไม่มีหลักฐานเลยจะยืนยันเพราะนั้นมันจึงความน่าเชื่อถือที่ศาลเขาดูเนี่ยเขาต้องดูประเด็นนี้เหมือนกันและอย่างหนึ่งที่เราทำกันทุกวันเนี่ยเราจะประโยชน์ส่วนตนเช่นบอกตะวันมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งเนี่ยศาลไม่ใช่คิดประเด็นนี้ไม่ให้ประกันตัวนะครับคำว่าอยู่หลักแหล่งศาลให้ประกันตัวอยู่แล้วมันเป็นประเด็นหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญคือศาลให้ประกันตัวคือเกิดจากตะวันเนี่ยเป็นพยานอันตรายต่อสังคมคือจะทำถ้าตะวันออกมาแล้วทำซ้ำอีกผมประชาชนก็ศาลเห็นแล้วว่ารับรองมีเกิดการปะทะกันแน่นอนคนที่เชียร์ตะวันก็จะออกมาคนที่ไม่อย่าลืมว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีวอร์ดอยู่แล้วมันมีกลุ่มพวกนี้อยู่แล้วคนที่ออกมาก็จะเกิดความไม่พอใจอันนี้จะเกิดความปัญหาวุ่นวายทางการทางบ้านเมืองอันนี้คือประเด็นหลักที่ศาลไม่ให้ประกันตัวไม่ใช่กลัวเขาหนีไม่ใช่กลัวเขาหนีศาลไม่กลัวอยู่หนีอยู่แล้วคุณตะวันเนี่ยเพราะอะไรแต่ศาลรู้อยู่แล้วว่าขืนปล่อยตัวไปแล้วเนี่ยพยานอันตรายจะเกิดต่อสังคมและจะเกิดต่อคุณตะวันเองบางทีหรือเกิดคนไม่ชอบใจเนี่ยไปทำร้ายคุณตะวันไปยิงคุณตะวันทำอะไรคุณตะวันอันนี้ประเด็นสำคัญสุดเลยศาลก็จะเห็นความปลอดภัยของศาลมองทั้งความปลอดภัยของตัวคุณตะวันเองมองความปลอดภัยของสังคมศาลจึงเอาเก็บไว้ที่นั่นเพราะที่นั่นอย่าลืมว่าที่นั่นหนึ่งถึงคุณตะวันจะอดข้าวประท้วงก็มีพยาบาลดูแลออกมาจากข้างนอกอดข้าวประท้วงก็ต้องหาหมออยู่ดีแต่ความปลอดภัยต่างกันเพราะที่นั่นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่รัฐคอยดูแลและคนภายนอกเข้าไม่ได้แต่ภาพข่าวที่ออกมาณตอนนี้เหมือนกับศาลถูกมองเป็นจำเลยสังคมเหมือนกันก็อันนี้เป็นการสื่อของคนพวกนี้เป็นการสื่อพยายามจะมองว่าให้โจมตีศาลว่าศาลไม่ให้ความยุติธรรมจริงๆไม่ใช่ศาลเนี่ยท่านมองหลายๆด้านศาลท่านมองแล้วละเอียดแล้วว่าถ้าปล่อยตัวคุณตะวันเนี่ยจะเกิดภัยร้ายต่อสังคมและเป็นอันตรายซึ่งทั้งตัวตะวันเองก็เป็นอันตรายเพราะเนื่องจากว่าความโกรธแค้นของคนที่จงรักภักดีความโกรธแค้นของคนที่เขาไม่เห็นด้วยการกระทำของตะวันอันนี้สำคัญนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมองแต่ว่าที่อยู่เป็นหลักแหล่งจะไปเรียนหนังสือไม่ใช่เพราะพฤติกรรมคุณเนี่ยมีสัญญาเป็นลักษรศาลกำหนดไปเรียบร้อยคุณก็ไม่ฟังแม้กระทั่งการกระทำหลังสุดเนี่ยคุณกระทำผิดคุณยังไม่สำนึกเลยคุณยังไปท้าทายที่ศาลไปยืนไปนั่งให้ศาลจับไปท้าทายไปให้เขาจับเรื่องพวกนี้ศาลท่านพิจารณารอบคอบและอีกอย่างหนึ่งคดีนี้เป็นคดีที่ให้ความสนใจทั้งหลายภาคส่วนเขาจึงรวบรวมพยานหลักฐานมีข้อเท็จจริงข้อกฎหมายครบถ้วนเพราะนั้นมาตรา116ของคุณตะวันเขาเนี่ยครบองค์ประกอบสมบูรณ์แบบยิ่งกว่าทั้งหมดค่ะตะวันนี้มีทั้ง116มีทั้ง112แล้วก็คดีอื่นๆซึ่งเราเห็นพฤติกรรมในการทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่กลายเป็นว่าพรรคการเมืองบางส่วนก็พยายามที่จะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมโดยให้รวมความผิด112เข้าไปด้วยค่ะตรงนี้มันจะเป็นปัญหาไหมคะคุณณัฐพรคือผมว่าเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดนะครับเพราะตัวพรรคการเมืองพรรคนี้ก็มีความผิดล้มล้างการปกครองอยู่แล้วในตัวเองอยู่แล้วเนี่ยการที่พรรคการเมืองพวกนี้ไม่สนใจรัฐธรรมนูญเลยครับเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนว่าระบอบการปกครองประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่พรรคการเมืองพรรคนี้พยายามจะเปลี่ยนแปลงการที่ต้องการทำแบบนี้ก็เพื่อจะล้มล้างความผิดให้พวกตัวเองและเป็นการที่จะทำให้รัฐธรรมนูญของประเทศไทยเราเนี่ยหมดเสื่อมคุณค่าเพราะฉะนั้นการนิรโทษกรรมเนี่ยผมเห็นแล้วว่าคนเสื้อเหลืองเขาก็ถูกดำเนินคดีคนเสื้อเหลืองเนี่ยในสมัยคนเสื้อเหลืองเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญไม่เคยตัดสินว่าพวกนี้ล้มล้างการปกครองนะครับแต่เจ้าพนักงานตำรวจเป็นคนแจ้งข้อหาศาลตัดสินทุกคนหลายคนก็ถูกจำคุกหลายคนก็ถูกดำเนินคดีแล้วอยู่ๆมาคนกลุ่มนี้จะใช้อิทธิพลที่คุณกระทำผมว่าคนกลุ่มนี้พรรคการเมืองพรรคนี้เป็นการกระทำที่รุนแรงที่สุดตั้งแต่เรามีระบอบการปกครองระบอบนี้เป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ล้มล้างการปกครองเด่นชัดที่สุดแล้วการเคลื่อนไหว 3-4 ปีมาเนี่ยรุนแรงที่สุดไม่มียุคไหนที่
โจมตีสถาบันเท่ากับพรรคการเมืองพวกนี้ แต่มันก็จะมีวัฒกรรมว่าไม่มียุคไหนที่มีคนโดนคดี112เท่ากับยุคนี้ก็เหตุผลที่คนเดิมที112ก็เพราะคนพวกนี้ไปเชื่อพรรคการเมืองพรรคนี้ แล้วก็ล่วงละเมิดอย่าลืมว่าประเทศไทยเรามีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเมื่อคนล่วงละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญศาลสูงสุดแล้วก็มีความผิดตามบนกฎหมายอาญาผมถามว่าคน70 ล้านคน66 ล้านคนเนี่ยทำไมก็ถึงไม่โดนดำเนินคดีกับคนไม่กี่ร้อยคนเนี่ยผมว่ามันเทียบกันไม่ได้เพราะนั้นการที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยมันเกิดจากการกระทำของเขาเอง เช่นยกตัวอย่างถ้าคุณตะวันจะต้องเสียชีวิตคุณไม่มีใครทำเขาอดอาหารเสียชีวิตเองใช่ไหมการที่คุณถูกดำเนินคดี112ก็เพราะคุณกระทำคุณก็รู้อยู่แล้วว่ารัฐธรรมนูญอย่าลืมว่ากฎหมายไทยคนไทยทุกคนต้องรู้กฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้ชัดเจนว่าอะไรที่คุณทำอะไรคุณทำได้คุณทำไม่ได้แต่คุณละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญละเมิดกฎหมายบ้านเมืองคุณก็ต้องถูกดำเนินคดีไม่ว่าประเทศไหนนี้ในโลกเนี่ยครับทำแบบนี้เหมือนกันหมดไม่มีประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ใช่แล้วกฎหมายมาตรา2เนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เป็นคนกำหนดแต่รัฐเป็นคนกำหนดเพื่อปกป้องสถาบันหรือวัฒกรรมที่บอกว่าฉันเกลียดหน้าใครฉันแจ้ง112ยัดข้อหาเลยไม่จริงครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ว่าขบวนการบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่ตำรวจจะทำคดีและศาลคุณเชื่อไหมว่าหลายคดีเนี่ยที่ตำรวจทำขึ้นไปแล้วศาลไม่ออกหมายจับให้ศาลไม่รับฟ้องหลายคดีอันนี้คือ112เนี่ย112ใช่หลายคดีแม้คดีหลายคดีเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบกฎหมายมีข้อเท็จจริงเพราะอย่าลืมว่าจะผ่านการฟ้องคดี112เนี่ยไม่ใช่ตำรวจทำเสร็จแล้วฟ้องไปอัยการต้องกลั่นกรองอีกอัยการกลั่นกรองถึงกระบวนการศาลก็กลั่นกรองอีกว่าองค์ประกอบการทำเข้าไหมพฤติกรรมการทำเป็นอย่างไรแล้วมันไม่ใช่ว่าใครฟ้องไปแล้วหลายคดียังไม่ตัดสินเลยปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าก็มีการกลั่นกรองอยู่แล้วแต่สิ่งที่หนึ่งที่ผมอยากจะเรียนว่าในที่ประชาชนที่พวกนี้ออกมาบอกว่าทำไม112เยอะเพราะพวกคุณเองเนี่ยเป็นยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนเขาเกิดความกระด้างกระเดืองเกิดความจงเกลียดจงชังต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สร้างความเสื่อมเสียคนก็ต้องโดนดำเนินคดีเรามีกฎหมายเรามีกฎหมายไว้ทำอะไรกฎหมายก็คือกรอบปฏิบัติของประชาชนกฎหมายไม่ใช่มีไว้เพื่อจะอวยหรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งใช่ไหมกฎหมายก็มีไว้เพื่อไม่ให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินอย่างก่อนที่จะเข้าไปในเรือนจำเนี่ยตะวันให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะคะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอออกมาเคลื่อนไหวตั้งคำถามกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองแต่เธอไม่เคยได้คำตอบเลยเธอได้แต่หมายสารคุณณัฐพรอยากจะชี้แจงประเด็นนี้ยังไงคะคืออย่างนี้การตั้งคำถามเนี่ยอย่าลืมว่าคนไทยทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะคุณตะวันเนี่ยผ่านการศึกษาจบระดับมัธยมปลายเรียนมหาวิทยาลัยคุณตะวันก็รู้กฎหมายรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้ว่าอย่างไรนะการกระทำคุณเนี่ยมันไปเกี่ยวพันกับความเป็นอยู่ของคุณอย่างไรสิทธิเสรีภาพคุณอย่างไรกฎหมายมาตรา112ไม่เคยจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่อย่างใดเพราะประชาชน66 ล้านคนเนี่ยกฎหมาย112ไม่เคยไปบังคับว่าคุณต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้แม้กระทั่งกฎหมายเขาบอกคุณมีหน้าที่พิทักษ์ปกป้องรักษาไว้ถ้าคุณไม่พิทักษ์คุณอยู่เฉยก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าคุณไปละเมิดกฎหมายบ้านเมืองที่กำหนดชัดเจนไว้อย่างเงี้ยก็มีความผิดเพราะฉะนั้นกฎหมาย112เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับความเป็นอยู่ของประชาชนแต่อย่างใดแต่เป็นกฎหมายที่คุ้มครองประมุขของรัฐที่จะให้ความคุ้มครองในการที่ฐานะท่านเป็นประมุขของรัฐมีสิทธิเสรีภาพที่จะดีฝ่าประชาชนโดยทั่วไปคุณณัฐพรคิดว่าความเคลื่อนไหวในการซ่อนเร้นเจตนาซอกกร่อนบ่อนทำลายเนี่ยทำกันเป็นขบวนการไหมคะเป็นขบวนการฮะทำมาตั้งแต่ผมเรียนเลยว่าทำมาเป็นเวลา40 ปีตั้งแต่สมัยนิติราษฎร์สมัยคุณทักษิณพวกนี้คือพวกนี้ผมว่าที่ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตั้งแต่ปี64มาถึงปัจจุบันเนี่ยพวกนี้มีกลุ่มองค์กรเครือข่ายที่ซอกกร่อนบ่อนทำลายเพราะคนพวกนี้หนึ่งเขาต้องการที่จะให้สถาบันกษัตริย์หมดไปเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นบ่อกเกิดของกฎหมายอย่าลืมว่ากฎหมายฉบับเนี่ยต้องผ่านสถาบันกษัตริย์เป็นผู้ลงพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นบ่อกเกิดหมายคนพวกนี้ก็ไม่สามารถทำกฎหมายตามใจชอบได้แล้วคนพวกนี้เขามีความหวังว่าถ้าเขายึดโยงประเทศไทยได้กฎหมายระบบอื่นเขาสามารถกอบโกยทรัพยากรธรรมชาติสามารถกอบโกยอะไรต่างๆเป็นของตัวเองได้คือเหมือนเขมรลักษณะการกระทำเหมือนเขมรเพราะฉะนั้นคนพวกนี้จึงพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะให้ระบอบการปกครองประชาธิปไตยอำนาจกษัตริย์หมดไปการหมดไปก็คือสิ่งที่ควรทำลายไม่ให้สุดก็คือทำลายสถาบันก่อนในการทำลายซอกก่อนทำลายเนี่ยยกตัวอย่างง่ายกรณีคุณตะวันเนี่ยถ้าเกิดคุณตะวันทำได้แล้วไม่ถูกดำเนินคดีต่อไปเนี่ย
ขบวนเสด็จ มีการ เรียนแบบเยอะแยะหมดเลย แต่คนที่ออกมายกตัวอย่างคนที่ออกมาโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์กล่าวหาพระมหากษัตริย์ต่างๆนานาเนี่ยคนพวกนี้ก็จะออกมาปามสถานะสถาบันพระมหากษัตริย์ก็เหมือนก็ถูกเสาถูกซ้อก่อนเรื่อยน้ำเกลือซ้อก่อนจนเสาขาดเพราะเสาขาดนี่ล้มตึงพอล้มตึงไปแล้วอะไรเกิดขึ้นคือการซอกกร่อนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีกองกำลังอยู่ในมือเสมอไปครับมันก็เกิดขึ้นได้ก็คืออย่างนี้ฮะคำว่าปฏิปักษ์เนี่ยแค่คิดเป็นปฏิปักษ์ก็เป็นความผิดแล้วศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยการซ้อก่อนเนี่ยคือพวกนี้ก็จะทำเรื่อยๆเหมือนกับพยายามให้มันอ่อนแอลงไปเรื่อยๆรับใช่อ่อนแอไปเรื่อยอันนี้คือการซ้อก่อนแล้วคนพวกนี้ฉลาดตัวเขาเองไม่ออกมาซ้อก่อนเองก็จะใช้สื่อมวลชนใช้เด็กปัจจุบันเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยเด็กตามโรงเรียนมัธยมต่างๆเนี่ยเขาเริ่มจากปลูกฝังตั้งเด็กพวกนี้ตัวเด็กเข้ามหาวิทยาลัยครับเราเคยเห็นไหมว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยมีเคยเห็นว่าคนไม่รับปริญญามีไหมไม่มีนะคนที่จะมาต่อต้านไม่มีแต่เดี๋ยวนี้เยอะขึ้น แต่เดี๋ยวนี้เยอะขึ้นเพราะอะไรก็คนพวกนี้เขามันอาศัยสื่อมวลชนเข้าไปในฐานทุกฐานที่เข้าไปสถานที่แล้วก็ไปซ้อก่อนบ่อนทำลายโดยที่ยกตัวอย่าง คำว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์เรื่องนี้ก็ไม่มีใครเข้าใจว่าทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คืออะไรสินส่วนพระองค์คืออะไรทรัพย์สินพระมหากษัตริย์คือทรัพย์สินที่เป็นส่วนกลางคือพระมหากษัตริย์องค์ใดเช่นวัดพระแก้วตำหนักต่างๆเนี่ยส่วนพระมหากษัตริย์แต่ส่วนพระองค์คือมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษมาสู่พระองค์อันนี้คนก็ไม่เข้าใจคนไม่เข้าใจมันเพราะนั้นปัญหาอย่างยกตัวอย่างผมเรียนอย่างสมัยรัชกาลที่5ท่านบริจาคเงิน500 ล้านให้แก่IMFคนประชาชนก็ไม่เข้าใจผมถามว่าการที่เราจะไปยกเลิกมาตรา112ทำไมเราไม่คิดยกเลิกไอ้ค่าโทรศัพท์แพงมหาศาลทำไมไม่คิดเลิกค่าไฟฟ้าที่มันแพงมหาศาลทำพวกนี้ประชาชนได้รับประโยชน์เต็มที่ทำไมพรรคการเมืองถึงไม่ทำทำไมพรรคการเมืองถึงไปจ้องแต่112ไม่มีอะไรเลยแต่112เนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ของคนพวกนี้ถ้าเกิดไม่มีองค์พระมหากษัตริย์เนี่ยกฎหมายต่างๆคนนี้ก็จะออกเอารัดเอาเปรียบประชาชนเหมือนทุกวันนี้นะแล้วก็พยายามที่จะกอบโกยประโยชน์เป็นของตัวเองประเทศไทยเราเนี่ยผมเรียนได้เลยว่าถ้ารัฐบาลเนี่ยเห็นแก่ประชาชนนะค่าสาธารณูปโภคพื้นฐานต่างค่าไฟฟ้าค่าโทรศัพท์ค่าน้ำประปาอะไรต่างๆเนี่ยค่ารถไฟอะไรต่างๆเนี่ยถ้าลดลงมาได้เนี่ยอันเนี้ยจะเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนมากกว่ามาตรา112คุณเลิกมาตรา112ก็ไม่มีผลต่อประชาชนเลยค่ะไปแก้ให้ถูกจุดดีกว่ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ